มันหาเนื้อมาได้อย่างยากลำบากแต่มันกลับเอามามอบให้กับแม่แมวที่ไร้ลมหายใจตัวมันกินแต่น้ำสกปรกกรวดหินและรากไม้ทุกวันมันปกป้องแม่มานานกว่า200ชั่วโมงเพื่อรอวันที่แม่ตื่นขึ้นมานี่เป็นเรื่องจริงของแมวในปี 2010 ชาวเน็ตหลายพันล้านคนร้องให้เมื่อดูสิ่งนี้เมื่อผู้คนพบมันลูกแมวกดตัวอยู่ข้างๆแม่มันเรียกแม่ของมันซ้ำแล้วซ้ำเล่าเพราะในการรับรู้ของมันแม่แค่นอนหลับไปเพื่อให้แม่ตื่นขึ้นมาเร็วๆลูกแมวก็ช่วยแม่ทำความสะอาดขนทุกวัน